ต่อกันนะครับคราวนี้เราก็จะมาดูในส่วนของภาคจ่ายไฟกันบ้างนะครับก็เดี๋ยวดูภาคจ่ายไฟกันก่อนนะถ้าภาคจ่ายไฟได้เสร็จแล้วก็ปล่อยไฟเข้ามาแล้วก็มาซ่อมตรงนี้ก่อนนะครับมาซ่อมตรงนี้ก่อนอีกนิดนึงน่าจะเป็นซีเนอร์นะครับตรงนี้ค่อยว่ากันตรงนี้ก็ไม่ได้วัดอะไรมากนะครับก็ถ้าเช็คในส่วนนี้ก็จะตรงนี้เลย 0.6 นะครับ 0.6 0.69 ก็ประมาณ 0.7 นะถ้าวัดตรงนี้ก็อันนี้ 0.69 ทุกตัวต้องได้เท่ากัน 0.69 โอเคครับ 0.69 0.7 ก็ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคใช้งานได้ในเบื้องต้นนะครับแล้วเราก็จะทำให้เต็มระบบด้านนี้นะครับแล้วก็ปล่อยไฟ24เข้ามาแทนจากนั้นก็วัดซีเนอร์ตรงนี้ด้วยนะครับต้องได้เท่ากันก็น่าจะจบแล้วแต่ว่าเบื้องต้นนี้น่าจะไม่มีอะไรในด้านนี้น่าจะใช้งานได้นะครับคราวนี้เราก็จะมาตรวจในส่วนของภาคจ่ายไฟหลักกันนะครับซึ่งภาคจ่ายไฟหลักเนี่ยเราจะต้องปล่อยไฟ300เข้ามาด้านนี้ครับปล่อยเข้ามาของจริงเลยนะพอปล่อยเข้ามาเสร็จเนี่ยไฟเนี่ยก็จะแยกมาด้านนี้ส่วนหนึ่งด้านนี้ส่วนหนึ่งนะครับซึ่งแยกมาด้านนี้จะอันตรายนะครับจะอันตรายเราจะต้องปลดไฟออกก่อนให้ไฟเลี้ยงเฉพาะในส่วนของภาคจ่ายไฟหลักเท่านั้นหรือว่าเจ้าตัวสวิตชิ่ง24โวลต์เนี่ยเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการดูดตะกั่วออกที่เจ้าตัวหลักเซอร์วิสตรงนี้ครับเนี่ยตรงนี้นะเพราะว่าไฟเนี่ยจะเข้ามาลองเช็คดูนะครับไฟเข้ามาตรงนี้น่าจะเป็นขั้วบวกนะบวกก็จะเข้ามาตัวนี้ครับเนี่ยเข้ามาตรงนี้แล้วจะวิ่งมาถึงตรงนี้เลยเนี่ยวิ่งมาถึงเจ้าหลังตัวนี้นะครับเนี่ยหลังตัวนี้นะแล้วก็เจ้าหลังตัวนี้กับตัวนี้ก็จะต่อถึงกันขากลางเนี่ยครับขากลางเขาต่อถึงกันเลยเนี่ยต่อถึงกันนะครับมันไฟเข้าตรงนี้300ตรงนี้ก็เข้า300เอาหลักตรงนี้ออกนะครับเราจัดการเลยนะครับตะกั่วดูดเลยดูดตะกั่วออกนะครับเนี่ยประมาณนี้ออกแล้วนะครับออกแล้วเช็คเลยครับคราวนี้เมื่อกี้ผมแตะตรงนี้นะแตะตรงนี้แล้วก็เนี่ยยังออกไม่หมดหรือเปล่าเนี่ยยังออกไม่หมดนะใช้แว่นหน่อยนะครับยังมีด้านใต้สุดๆนะครับที่ออกไม่หมดนะโอเครอบนี้เป็นไงครับลองเช็คดูนะก็ยังติดอยู่นะครับต้องดูข้างล่างแล้วล่ะว่าเป็นยังไงข้างหลังเขาติดตรงไหนเอ่ยดูจากด้านบนก็ไม่เห็นมีอะไรแล้วนะครับเช็คอีกรอบนึงครับไม่ติดแล้วนะครับตรงนี้นะเนี่ยไม่ติดแล้วแต่ตรงนี้จะต่อถึงตรงนี้ไฟ300เนี่ยเขาจะวิ่งมาปั๊บแล้วก็ต่อตรงถึงตรงนี้เลยนะครับต่อตรงถึงตรงนี้น่าจะเข้าที่หลักที่ถ้านับจากอันนี้หลักที่1แล้วกัน1นะครับเข้าหลักที่1แล้วก็เขาจะจำหลักที่2กับหลักที่1นะครับเนี่ยโอเคไม่ติดกันแล้วนะครับไฟ300เราหายไปแล้วนะผมแยกออกหน่อยนึงเรียบร้อยนะครับโอเคเรียบร้อยจากนั้นครับเราก็จะใช้เจ้าตัวนี้นะครับเจ้าตัวนี้จ่ายไฟ300เข้ามานะแล้วก็จะทำการต่อเลยนะครับตรงนี้คือบวกนะครับตรงนี้คือบวกเราจะเข้าตรงหลักแรกเลยก็ได้ก็ไม่เป็นไรหรือจะเข้าตรงนี้ไม่ใช่สิบวกต้องเข้าตรงที่หลักที่2นะครับหลักนี้นะหลักที่2เพราะว่าหลักที่2เนี่ยก็จะไปตรงนี้นะครับผมก็จะเอาบวกเข้าตรงนี้นะครับนี่นะบวกเข้าตรงนี้ลบครับลบนี่จะเข้าตรงนี้ก็ได้เพราะเป็นลบเดียวกันหรือจะเข้าตรงนี้ก็ได้แต่เราก็ลองตรวจดูหน่อยบางทีเขาขาดลบเขาต่อไม่ถึงกันเพราะว่าลบเขาจะต่อผ่านตรงนี้ด้วยนะครับได้นะ
0 โอห์มนะครับต่อหลักไหนก็ได้ผมก็ต่อลบของผมตรงนี้นะครับนี่ลบตรงนี้นะเข้าหลักนี้เลยนะครับประมาณนี้โอเคเรียบร้อยนะครับก็เช็คความปลอดภัยอีกสักรอบหนึ่งบวกเข้าตรงนี้นะครับไม่ถึงตรงนี้แน่นอนไม่ถึงนะแต่จะถึงแค่ตรงนี้ตรงนี้ไม่ถึงนะปล่อยไฟ300เข้ามาครับพอปล่อยไฟ300เข้ามาเสร็จเนี่ยเขาจะต้องมีไฟออกตรงนี้24 ถึง 26 โวลต์นะครับซึ่งในตอนแรกก็จะมีความน่ากลัวหน่อยๆเราก็ต้องมั่นใจนะครับเราต้องประมาณว่าไฟเขาอาจจะเกินแต่ตอนนี้ได้รับรายงานว่าไฟไม่มีนะไฟเขาอาจจะเกินเราก็ต้องจิ้มกราวไว้ก่อนแล้วก็ตรงนี้ไว้นะครับบางทีไฟเกินนะครับอาจจะเป็นไฟเกินแล้วเกิดระเบิดขึ้นมาเลยก็ได้เราก็ต้องจิ้มวัดรอลักษณะอย่างนี้ไว้นะครับเกิดปั๊บแล้วเกินปื้ดขึ้นมาเราต้องรีบปิดประมาณนี้นะครับลักษณะนี้นะจิ้มรอไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับลองดูครับอาจจะออกหรืออาจจะไม่ออกนะเป็นไฟ300นะ3 2 1เนี่ยไฟออก26 โวลต์ 26.7.8 นะครับเนี่ยแล้วช่างบอกว่าเจ้าของบอกว่าเอาไปให้ช่างซ่อมที่แถวบ้านนะครับแล้วก็บอกว่าไฟ24ไม่ออกผมเพิ่งได้มาตรวจกับทุกท่านตอนนี้เลยเห็นกันตอนนี้เลยนะครับก็เราต้องเคลียร์ในส่วนของเอาพุทก่อนนะครับเอาพุทหรือว่าโหลดก่อนให้ทำงานได้ตามปกติก่อนไม่งั้นเจ้าตัวไฟ24เนี่ยอาจจะไม่ออกนะครับลักษณะนี้ไม่ออกลักษณะนี้ออกแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ออกเกินหน่อยไหม24 ถึง 26 โวลต์โดยประมาณนะครับโดยประมาณเนี่ยน่าจะพอได้อยู่นะครับหรือออกเป็น26 โวลต์ไปเลยได้แล้วนะเป็น26 โวลต์แล้วแผงตรงนี้ออกเท่าไหร่ตรงนี้ออก20 โวลต์เท่าเดิมตรงนี้ออก 5.7 โวลต์ตรงนี้ก็ออก20 โวลต์ลดลงแล้วครับเหลือ20 โวลต์ก็อาจจะไม่ต้องซ่อมแล้วแผงตรงนี้นะครับตรงนี้ล่ะตรงนี้ออก 5.6 โวลต์ก็ถือว่าปกติแล้วครับถือว่าปกติแล้วถ้าจะเปลี่ยนเจ้าตัวแผงตัวนี้เมื่อกี้ถ้าผมวัดได้21 โวลต์นี่อาจจะต้องเปลี่ยนซีเนอร์ครับอาจจะเปลี่ยนซีเนอร์ไปให้เขาเลยนะเดี๋ยวผมหาดูแผงตัวอย่างนะครับเหมือนกับแผงนี้นะถ้าเราจะเปลี่ยนเมื่อกี้เราวัดได้ประมาณ21 โวลต์นี่จะมีซีเนอร์2 ตัวครับซีเนอร์2 ตัวที่มีปัญหาก็คือซีเนอร์ตัวนี้กับตัวนี้แหละตัวนี้จะทำไฟจะคุมไฟ15 โวลต์ครับ15 โวลต์15 โวลต์นะเมื่อกี้อาจจะวัดได้21 โวลต์อาจจะคลาดเคลื่อนขึ้นนิดหน่อยก็จะมีซีเนอร์ตัวนี้กับคาปาซิเตอร์2 ตัวนี้ครับเราอาจจะเปลี่ยนเลยก็ได้ถ้าเปลี่ยนไม่ยุ่งยากก็เปลี่ยนซีเนอร์2 ตัวพร้อมกันไปเลยเป็นซีเนอร์15 โวลต์ครับอาจจะเริ่มเสื่อมสภาพคุมไฟไม่อยู่นะครับแต่ถ้าดูจากลักษณะนี้ก็ได้อยู่นะครับก็ได้อยู่นะเนี่ย20 โวลต์นะ20 โวลต์ตรงนี้ 5.7 ตรงนี้ก็20เนี่ยมัน 20.99 ไปแล้วนะครับจะสูงหน่อยอันนี้ 20.48 ก็ตกลงเปลี่ยนเลยเดี๋ยวผมเปลี่ยนซีเนอร์ตัวที่ว่านี้นะเนี่ยเปลี่ยนคู่นี้เลยนะครับเปลี่ยนคู่นี้เลยนะเดี๋ยวลองวัดกันดูอีกรอบนึงถามว่าไฟได้ไหมไฟก็อาจจะเกินหน่อยอยู่เป็น27 โวลต์เกือบ27 โวลต์นะครับก็เดี๋ยวเราเช็คซีเนอร์ตรงนี้ดูอีกทีนึงนะครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่ผมทำการซ่อมเจ้าตัวแผงตั้งไปเรียบร้อยนะครับก็เปลี่ยนซีเนอร์เป็น1 ตัวนะครับเปลี่ยนซีเนอร์กับเปลี่ยนซีตัวนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ปล่อยไฟเข้ามาส่วนภาคใหญ่ไฟผมไม่ได้ทำอะไรนะครับก็ประมาณ26 โวลต์กว่าก็พอได้อยู่พอรับได้อยู่นะครับคราวนี้เราก็จะมาตรวจสอบครับคราวนี้ตรวจสอบในส่วนของชุดนี้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ไล่มาถึงชุดนี้เราวัดความต้านทานได้แล้วนะวัดค่าแรงดันได้ประมาณสัก 0.7 ได้แล้วนะครับแบตเตอรี่ผมหมดอีกแล้วทำยังไงดีนอกเรื่องกันนิดนึงนะครับพอดีแบตเตอรี่หมดก็มีตัวสำรองอยู่นะครับที่ผมใช้ก็จะใช้ยี่ห้อนี้นะครับยี่ห้อนี้ก็จะค่อนข้างจะทนนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากนะครับก็
ใครที่ใช้มิเตอร์อยู่นะครับก็แนะนำว่าใช้แบตเตอรี่หรือว่าใช้เจ้าตัวถ่านนิกอนที่ยี่ห้อดีๆหน่อยนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะหลายท่านอาจจะไม่ค่อยได้เปลี่ยนนะครับไม่ค่อยได้เปลี่ยนหรืออาจจะเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้งานวัดมากนะครับแต่ผมนี่ใช้งานมากก็เลยต้องใช้เจ้าตัวนี้หน่อยก้อนหนึ่งก็ราคาสูงอยู่นะครับใส่เข้าไปนะบวกกับลบนะครับแล้วบางคนก็นานๆลืมเปลี่ยนนะครับก็สักปีหนึ่งเปลี่ยนทีหนึ่งนะครับของผมเหมือนกันนะถ้าไม่หมดนะครับถ้าไม่หมดผมก็ปีหนึ่งผมก็จะเปลี่ยนนะครับแต่พอดีอันนี้ยังไม่ถึงขวบปีก็ใช้บ่อยนะครับเราใช้วัดแรงดันวัดอุปกรณ์บ่อยมันก็เปลืองไฟหน่อยนะครับเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแล้วเปิดเลยนะครับโอเคทำงานต่อครับคราวนี้เราก็จะปล่อยไฟ300 โวลต์เข้ามาแล้วก็วัดเจ้าตัวนี้นะครับตัวนี้ต้องได้ประมาณ12 ถึง 14 โวลต์โดยประมาณนะลองดูครับคราวนี้ตอนนี้เป็นไฟ300เข้ามาจุดนี้แล้วนะครับลองดูนะครับ3 2 1เปิดแล้วนะครับเปิดเรียบร้อยวัดแรงดันดูนะครับแรงดันได้ 26.7 นะครับ.7.8ประมาณนี้นะวัดแตะที่หลัง IF ได้เลยนะครับ 14.43 นะครับก็จะแรงดันก็จะสูงขึ้นหน่อยอันนี้ก็ 14.43 เท่ากันนะครับโดยประมาณนี้นะโอเคเรียบร้อยจุดนี้เรียบร้อยแล้วภาคจ่ายไฟไม่เป็นอะไรนะครับอาจจะมีแรงดันสูงนิดหน่อยนึงแต่ก็อยู่ในช่วงที่รับได้อยู่นะครับก็ปล่อยเข้ามาด้านนี้ก็เรียบร้อยปกติแล้วนะครับก็คาดว่าน่าจะเสียที่ตัว IIF นะครับ2-3 ตัวนี่แหละนะครับยังไงก็ต้องเสียแน่นอนนะครับเพราะว่าไม่ลืมบอกไปผมเปลี่ยนตัวต้านทานเป็นอีก1ตัวเพราะว่า ตัวนี้ไม่นะครับ 2.2 โอห์มไม่ก็แสดงว่าตัวนี้มีการช็อตแน่นอนนะครับขาดไปเลยนะก็ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวลองเช็คดูหรืออาจจะไม่เสียนะหรืออาจจะรั่วก็ได้ก็แล้วแต่นะครับอีกจุดหนึ่งครับที่ทุกคนยังไม่ค่อยได้ตรวจสอบกันนะครับในตอนต้นนี่ผมวัดตรงนี้ไปแล้วได้ประมาณ 0.7 โอห์มนะครับ 0.7 โวลต์นะเราวัดอีกตรงนี้ครับเราวัดอีกตรงนี้นะอีกที่หนึ่งครับตรงนี้วัดค่อมลงไปเลยนะวัดค่อมซีเนอร์ได้อวดตรงไปต้องได้ประมาณไม่เกิน 5.1 โวลต์นะครับเนี่ยตรงนี้ได้ประมาณ 4.4 โวลต์นะครับเดี๋ยวนะหลุดนะครับหลุดนะเราเป็นการเช็คซีเนอร์ครับเพราะว่าถ้าซีเนอร์ตรงนี้มีปัญหามีรั่วมีอะไรหรือว่าใช้งานไม่ได้นี่ตัวนี้ก็จะติด OC เวลาเชื่อมก็ติด OC จะไม่ระเบิดนะครับถ้าเป็นเครื่องแบบ3บอร์ดลักษณะนี้นะครับได้ 4.43 นะอันนี้ได้เท่าไหร่ 4.43 โดยประมาณนี้ต้องได้ไม่เกินประมาณไม่เกิน 5.1 โวลต์เพราะว่าซีเนอร์เขาประมาณ 5.1 โวลต์ครับก็ด้านนี้ก็จะไม่ต่างกันนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับโอเควัดลำบากนะเดี๋ยวเช็คตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้เรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหาอะไรนะครับเราก็จะทำการตรวจสอบชุดเอาท์พุตชุดตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวปิดก่อนนะผมจะทำการจ่ายไฟว่าจ่ายแรงดันเข้ามานะครับจ่ายแรงดันเข้ามาอยู่ที่30 โวลต์นะครับโดยประมาณนะตรงนี้เลยนะครับจ่ายเข้ามาที่ประมาณ30 โวลต์จ่ายตรงนี้เข้ามานะครับจำลองดูนะครับ30 โวลต์นะตรงนี้300 โวลต์จริงๆตรงนี้ก็จะเป็น300 โวลต์แต่ว่าเราเช็คชุด power MOSFET ไปด้วยนะครับเอาแรงดันต่ำๆเวลาเสียก็จะไม่ได้ระเบิดอะไรมากรุนแรงไปนะครับแต่ตามปกติแล้วตอนนี้สเต็ปเราทำงานได้ตามปกติแล้วนะครับเปิดนะ3 2 1ตอนนี้เปิดแรงดัน300 โวลต์เข้ามาชุดสวิตชิ่งภาคจ่ายไฟพันมาทั้งหมดพร้อมทำงานทุกอย่างแล้วนะครับแล้วเราก็จะวัดแรงดันเป็นไฟกระแสสลับนะด้านนี้นะครับด้านนี้ก็ยังจะไม่ออกอะไรนะครับยังจะไม่ออกอะไรเพราะว่ายังไม่มีแรงดันเข้ามาด้านนี้นะครับนี่นะเรียบร้อยนะคราวนี้เราจะปล่อย30 โวลต์เข้ามาครับเปิดปื๊ดเข้ามาผมเปิด30 โวลต์เข้ามาแล้วนะครับ30 โวลต์เข้ามาเมื่อกี้ได้0นะคราวนี้ได้ประมาณ5 โวลต์ครับก็จะอยู่ประมาณ5 โวลต์เท่านี้โดยประมาณนะครับ
ถือว่าอันนี้ใช้งานได้ตามปกตินะครับตามปกติแล้วนะถ้ามีหลอดไฟคราวนี้ส่วนมากผมก็ใช้หลอดไฟเล็กๆตรงนี้นะครับใช้หลอดไฟตัวนี้นะลองเช็คดูครับใช้หลอดไฟนะก็จะสว่างอย่างมากเลยนะครับลองดูครับกระแสสูงนะเนี่ยครับเนี่ยเช็คทุกหลักนะครับเนี่ยทำงานได้ละโอเคแล้วก็ลองอีกรอบสุดท้ายคือเอาหลักเซอร์วิสตรงนี้เข้านะครับแล้วก็จ่าย300 โวลต์เข้ามาแล้วก็เช็คด้วยหลอดไฟ220 โวลต์หลอดนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจัดการนะโอเคครับเรามาทดสอบกันรอบสุดท้ายนะครับก่อนที่จะส่งกลับแล้วนะตอนนี้ก็ลองของจริงทั้งหมดตรงนี้ก็คือไฟ300 โวลต์นะครับไฟบวกเข้าตรงนี้ผมมาลบเข้าตรงนี้นะครับแล้วก็เช็คกราวตรงนี้ใช้กราวมิเตอร์นะครับลงที่7812นะเดี๋ยวลองเช็คสัญญาณพัดแล้วก็เช็คแรงดันไฟว่าถ้าเข้าเต็มๆแล้วทั้งหมดทำงานได้หมดเลยแรงดันไฟจะได้เท่าไหร่นะครับลองดูนะครับ3 2 1ติดแล้วนะติดแล้วแสดงว่าใช้งานได้ตามปกตินะครับเราก็เช็คแรงดันที่ตรงนี้ได้12 โวลต์นะครับเหลือแค่12 โวลต์นะเนี่ยจากไฟ300 โวลต์นะก็ได้ประมาณนี้นะครับไฟหายก็เพราะว่าเจ้าตัวรีเลย์ตรงนี้ไม่มีไฟต่อลงไปนะครับไฟก็เลยหายไปเลยนะเดี๋ยวเราต้องเปิดรีเลย์ครับคราวนี้ต้องเปิดรีเลย์เดี๋ยวผมหาสายไฟก่อนสายไฟได้แล้วสีเขียวนะครับสีเขียวนี่ก็เอาเป็นบวกแล้วกันนะครับไม่ซีเรียสเรื่องสายนะว่าสายสีไหนเป็นสีไหนนะเราก็จะไปเข้าที่รีเลย์นะครับต้องไปเปิดรีเลย์นะครับอันนี้เป็นไฟบวกนะครับไฟบวก24 โวลต์นะครับที่จะลงไปที่รีเลย์เปิดให้รีเลย์ตัวนี้ทำงานนะอันนี้เป็นลบนะครับอันนี้เป็นลบนะอันนี้เป็นลบนะครับลบก็ลงที่ขั้วนี้หรือจะลงที่ขั้วนี้ก็ได้นะครับไฟก็เลยหายครับไฟเข้าเรียบร้อยแต่ว่าชุดนี้เขากินไฟเยอะนะครับรีเลย์ไม่ออนประมาณนี้นะครับคือเปิดได้สักพักหนึ่งก็ดับไปเลยคราวนี้เรียบร้อยลองดูครับ3 2 1เรียบร้อยรีเลย์ทำงานนะครับรีเลย์ทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ได้เท่าไหร่ได้ที่ 14.41 นะครับ14.41 นะแรงดันที่ออกจากสวิตชิ่งจะได้อยู่ประมาณสัก26 โวลต์ไหมนะครับ26.8 นะครับก็เท่าเดิมทุกอย่างปกติแล้วนะครับตอนนี้ก็ส่งบอร์ดกลับได้นะครับอันนี้ผมเปิดไฟกระแสตรงเลยนะครับไฟทั้งหมดเลยเปิดตรงเลยนะครับโอเคปิดก่อนก็อย่าทดลองนานอย่าเปิดนานเพราะว่าเดี๋ยวเจ้า power MOSFET จะร้อนแล้วก็เสียหายเราเปล่าๆนะครับโอเคครับทุกอย่างเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วนะครับก็ได้ข้อสรุปว่าการที่ไม่มีไฟ24 โวลต์สวิตชิ่งตรงนี้นะครับก็ไม่ได้หมายความว่าสวิตชิ่งเนี่ยเขาจะเสียนะครับเขาจะมีปัญหานะเพราะฉะนั้นต้องมาเช็คที่เอาท์พุตหรือว่าเราอาจจะเรียกว่าโหลดก็ได้นะครับเช็คโหลดปลายทางหรือเช็คเอาท์พุตปลายทางว่ามีตรงไหนช็อตบ้างในกรณีนี้เจ้าตัวนี้ช็อตนะน่าจะช็อตไหมนะครับลองดูก่อนนะผมยังไม่ได้เช็คเลยลองดูครับอยากรู้เหมือนกันช็อตไม่ช็อตลองดูครับตัวไหนจะช็อตไม่ช็อตนี่ช็อตเลยนะครับช็อตนะช็อตขา2ขา3น่าจะช็อตสักตัวหนึ่งหรือคู่หนึ่งเท่านั้นเองนะครับตัวนี้ไม่ช็อตนะเพราะหลายคลิปผมก็ไม่ได้วัดให้ดูโอเคช็อตอยู่ตัวเดียวนะครับช็อตตัวเดียวนะช็อตขา2ขา3เนี่ยตัวนี้นะครับตัวนี้นะโอเคเสียงดังด้วยเพราะเปลี่ยนฐานใหม่เรียบร้อยนะครับก็ได้ข้อสรุปนะเพราะฉะนั้นหลายๆท่านที่ซ่อมอยู่ก็อย่าหลงประเด็นอย่าหลงทางนะครับเพราะว่าช่วยเช็คทีละส่วนไปก่อนเราต้องมีแหล่งจ่ายไฟกระแสตรงแล้วก็มีเจ้าแหล่งจ่ายไฟ300 โวลต์ตรงนี้เช็คไปทีละสเต็ปนะครับอันดับแรกเลยปลดไฟออกปลดไฟ300 โวลต์ตรงนี้ให้แยกออกจากกันอิสระเราก็เช็คเฉพาะชุดนี้ก็จ่าย24 โวลต์เข้ามานะครับจ่าย24 โวลต์เข้ามาที่เอาท์พุตตรงนี้ได้เลยก็เช็คแผงตั้งเช็ค IRS ตรงนี้ก่อนให้เรียบร้อยแล้วก็ตามสเต็ปเลยนะครับก็ลองไล่ทบทวนดูในคลิปดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณครับคงต้องใช้เวลาเหมือนเดิมแล้วขอบคุณมากครับ